อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้แอดมาทำเมนูกุ้งสับไข่น้ำอร่อยนัวซดน้ำซุปร้อนๆคืออร่อยมากเห็นแบบนี้แล้วอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยขั้นตอนแรกตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะพอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้มีกลิ่นหอมพอกระเทียมส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วใส่กุ้งสับลงไปผัดคลุกเคล้าให้กุ้งสุกหลังจากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่ขยี้ไข่ให้แตกผัดกุ้งกับไข่ไก่ให้เข้ากันต่อมาเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดน้ำเริ่มเดือดแล้วใส่วุ้นเส้นจากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายและผงปรุงรสผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เราจะเพิ่มด้วยแครอทตามด้วยผักชีผัดคลุกเคล้าไปมาอีกรอบแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะปิดเตาจัดใส่ถ้วยได้เลยค่ะแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูกุ้งสับไข่น้ำเป็นเมนูที่แสนอร่อยทำง่ายไข่นุ่มๆหอมอร่อยรสชาติอร่อยนัวซดน้ำซุปร้อนๆคือดีมากใครได้ลองแล้วจะติดใจเห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะลองทำตามกันดูนะ